กระแสเค้กชาไทยยังคงมีอยู่ วันนี้ได้มาชวนทำเค้กช็อกโกแลตราดซอสชาไทยนุ่มๆหอมๆรสชาติอร่อยเข้ากันมากเนื้อเค้กช็อกโกแลตสูตรสปันรสชาติหวานน้อยติดขมหน่อยๆกับซอสชาไทยที่หวานกำลังดีอร่อยลงตัวเลยค่ะใครชอบเราไปดูวิธีทำกันเลยก่อนที่ส่วนผสมเราจะเปิดเตาวอร์มไฟเราจะอบที่อุณหภูมิ170องศาจะวอร์มไฟไว้ที่180องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาสามารถนำเนยเข้าไปละลายขณะที่เปิดเตาวอร์มไฟได้เลยเสร็จแล้วมาเริ่มตีส่วนผสมใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดหรือนมข้นจืดและน้ำเปล่าจากนั้นร่อนแป้งลงไปจะมีแป้งเค้กผงโกโก้และเบกกิ้งโซดาร่อนแป้งลงไปจนหมดผงแป้งจากนั้นนำเอสพีมาป้ายที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันใช้เอสพีแบบนี้นะคะเผื่อใครไม่รู้จักต่อไปมาเริ่มตีส่วนผสมเริ่มจากการตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงขั้นตอนแรกตีไป1นาทีจากนั้นหยุดเครื่องแล้วปาดโถต่อไปตีส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีโดยใช้สปีดความเร็วสูงตีจนส่วนผสมข้นระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้เมื่อได้ประมาณนี้แล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่เนยละลายเปิดสปีดความเร็วต่ำใส่เนยละลายลงไปทยอยใส่เทลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมดเนยที่ใช้จะต้องมีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนแต่ไม่ร้อนจัดใส่เนยหมดแล้วเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่อให้เข้ากันอีก2นาทีจากนั้นลดความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีก1นาทีให้ส่วนผสมเนียนเสร็จแล้วนำส่วนผสมที่ได้ไปใส่พิมพ์เค้กวันนี้เราจะอบกับถ้วยขันข้าวเบอร์8ตักส่วนผสมใส่ถ้วยละ2สกู๊ปหรือประมาณ 48-50 กรัมต่อถ้วยสูตรนี้ทำออกมาได้11ถ้วยเสร็จแล้วให้นำเข้าอบทันทีก่อนนำเข้าอบให้เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 15-16 นาทีครบเวลาแล้วนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นจะพักไว้ในถ้วยหรือนำมาพักไว้บนตะแกรงก็ได้วิธีนำเค้กออกจากถ้วยให้เคาะเบาๆแล้วก็คว่ำลงเท่านี้เค้กก็ออกมาอย่างง่ายดายเนื้อเค้กนุ่มมากหอมกลิ่นโกโก้ระหว่างรอให้เค้กเย็นเราไปทำซอสชาไทยเริ่มจากการแช่ผงชาไทยกับน้ำร้อนโดยแช่ทิ้งไว้ประมาณ15นาทีต่อไปให้นำแป้งข้าวโพดมาผสมกับนมข้นจืดคนให้แป้งข้าวโพดละลายจากนั้นพักไว้ก่อนนำน้ำชาไทยไปตั้งไฟใส่น้ำตาลทรายและผงวุ้นลงไปคนต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งน้ำตาลทรายและผงวุ้นละลายและส่วนผสมเริ่มเดือดใส่นมข้นจืดที่ผสมกับแป้งข้าวโพดไว้ลงไปคนส่วนผสมต่อโดยใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางต่ำตั้งไฟจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือดและมีริ้วตะกร้อได้แบบนี้แล้วปิดไฟยกลงจากเตาใส่เนยลงไปคนต่อจนกระทั่งเนยละลายเสร็จแล้วพักไว้จนกระทั่งซอสอุ่นจนเกือบเย็นต่อไปมาประกอบเค้กใส่กล่องวันนี้เราจะใส่เป็นกล่องพลาสติกฝาใสมีลักษณะวงกลมก่อนวางเค้กลงไปให้หยอดซอสหน้านิ่มลงไปเล็กน้อยเพื่อป้องกันเค้กลื่นไหลจากนั้นวางเค้กลงไปแล้วก็ราดด้วยซอส
จากนั้นก็ตกแต่งหน้าตามชอบเราตกแต่งด้วยโรตัสบิสคอปนำมาบดให้ละเอียดโรยลงไปบนหน้าเค้กแล้วก็วางด้วยโรตัสบิสคอปเพิ่มความสวยงามเนื้อเค้กช็อกโกแลตที่มีความหวานเล็กน้อยติดขมนิดๆเมื่อราดกับซอสชาไทยหอมๆโรยด้วยโรตัสบิสคอปก็อร่อยเข้ากันมากๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ